สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PNS จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานผู้รักษาประตูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของทีมชาติเดนมาร์กและเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งสุดยอดผู้รักษาประตูคนนั้นคือปีเตอร์ชไมเคิลมีชื่อเต็มของเขาคือปีเตอร์โบเลสลาฟชไมเคิลปีเตอร์ชไมเคิลเกิดเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1963 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 60 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับปีเตอร์ชไมเคิลมีสัดส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 193 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศเดนมาร์ก จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของปีเตอร์ชไมเคิลกันดีกว่านะครับปีเตอร์ชไมเคิลรับหน้าที่เป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูปีเตอร์ชไมเคิลนะครับเป็นผู้รักษาประตูที่มีรูปร่างสูงแข็งแรงและมีโครงร่างที่ใหญ่แต่มีท่าทางที่เรียบร้อยและสง่างามอยู่ในตัวซึ่งเขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีปฏิกิริยาการตอบสนองที่ยอดเยี่ยมและมีความว่องไวและรวดเร็วในการหยุดลูกยิงจากระยะใกล้หรือระยะไกลและเขายังโดดเด่นในการยืนตำแหน่งระหว่างมุมเสาในสถานการณ์ระหว่าง1 ต่อ 1ได้อย่างยอดเยี่ยมปีเตอร์ชไมเคิลเขายังมีความโดดเด่นในด้านการตัดสินใจการอ่านเกมในจังหวะออกมาเก็บบอลหรือออกมาตัดบอลกลางอากาศและมีประสิทธิภาพควบคุมพื้นที่ในกรอบเขตโทษได้เป็นอย่างดีปีเตอร์ชไมเคิลเขายังมีความเป็นผู้นำและมีการสั่งการที่ดุดันสูงตัวอย่างเช่นนะครับเขากล้าที่จะวิจารณ์กองหลังเพื่อนร่วมทีมของเขาทุกเมื่อถ้าเกิดทำจังหวะผิดพลาดหรือขาดสมาธิในการเล่นในสนามและเขายังมีประสิทธิภาพในการหยุดการสังหารจุดโทษของทีมตรงข้ามได้ดีอีกด้วยซึ่งนอกจากความสามารถในการเป็นผู้รักษาประตูแล้วนะครับส่วนในด้านการมีส่วนร่วมในการเล่นเกมลุกของปีเตอร์ชไมเคิลนะครับเขายังเป็นที่รู้จักในด้านความสามารถในการอ่านเกมรวมถึงความสามารถในการจ่ายบอลด้วยเท้าและการเปิดบอลด้วยการเปิดเกมโต้กลับที่รวดเร็วด้วยการขว้างหรือวางบอลยาวที่แม่นยำปีเตอร์ชไมเคิลยังมีสไตล์การเป็นผู้รักษาประตูที่ไม่เหมือนใครตัวอย่างเช่นนะครับเขามักจะขึ้นไปมีส่วนร่วมเตะมุมในพื้นที่ของคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามเมื่อทีมของเขามีผลงานสกอร์ตามหลังและด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับปีเตอร์ชไมเคิลในช่วงนั้นเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดอันดับต้นๆในช่วงนั้นเลยต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของปีเตอร์ชไมเคิลต่อนะครับปีเตอร์ชไมเคิลเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช 1981 ในช่วงอายุวัย 18 ปี โดยปีเตอร์ชไมเคิลเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรแกลดแซกฮีโร่สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศเดนมาร์กโดยปีเตอร์ชไมเคิลนะครับเขาได้เป็นผู้เล่นทีมชุดเยาวชนของสโมสรที่ได้ถูกดันขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่โดยปีเตอร์ชไมเคิลเขาได้อยู่ลงรับใช้ให้กับสโมสรแกลดแซกฮีโร่ชุดใหญ่ได้4ฤดูกาลและลงรับใช้ถึง46นัดรวมทุกรายการและได้ย้ายเข้าสู่สโมสรวิโดเบลสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศเดนมาร์กในช่วงปีคริสตศักราช 1984 โดยในช่วงฤดูกาลแรกของปีเตอร์ชไมเคิลกับสโมสรวิโดเบลนะครับปีเตอร์ชไมเคิลเขาได้กลายเป็นผู้เล่นชุดหลักและได้กลายเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมในช่วงนั้นโดยจุดเปลี่ยนของปีเตอร์ชไมเคิล
ได้เกิดขึ้นในช่วงฤดูกาลที่2ของเจ้าตัวโดยในช่วงนั้นสโมสรวิโดเบลได้ตกชั้นจากลีกเดนมาร์กดิวิชั่น1อดีตลีกฟุตบอลอันดับ1ในประเทศเดนมาร์กสู่ลีกเดนมาร์กดิวิชั่น2อดีตลีกฟุตบอลอันดับ2ในประเทศเดนมาร์กซึ่งหลังจากนั้นปีเตอร์ชไมเคิลก็ได้พาสโมสรวิโดเบลกลับขึ้นสู่ลีกเดนมาร์กดิวิชั่น1ในฤดูกาลที่3ของเจ้าตัวและได้คิดมองหาความท้าทายใหม่ๆไปในท้ายที่สุดซึ่งเขาอยู่ลงรับใช้ให้กับสโมสรวิโดเบลได้3ฤดูกาลและลงรับใช้ถึง78นัดรวมทุกรายการโดยในช่วงปีคริสตศักราช1987ปีเตอร์ชไมเคิลเขาได้ย้ายจากวิโดเบลเข้าสู่สโมสรบรอนบี้สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศเดนมาร์กโดยในช่วงแรกของปีเตอร์ชไมเคิลกับบรอนบี้นะครับเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งเขายังพาสโมสรคว้าแชมป์เดนมาร์กดิวิชั่น1มาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกได้ทันทีโดยในช่วงที่ปีเตอร์ชไมเคิลเป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะบรอนบี้ในช่วงนั้นนะครับนั่นคือเขาได้พาสโมสรบรอนบี้ครอบครองแชมป์เดนมาร์กดิวิชั่น1ได้ถึง4ฤดูกาลและปีเตอร์ชไมเคิลยังได้รับการโหวตให้อยู่ใน10อันดับผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของโลกปีคริสตศักราช1991ด้วยการโหวตของสหพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลนานาชาติโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ปีเตอร์ชไมเคิลลงรับใช้สโมสรบรอนบี้นะครับปีเตอร์ชไมเคิลคว้าแชมป์อย่างเดนมาร์กดิวิชั่น1อดีตแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศเดนมาร์กได้3ฤดูกาลและเดนมาร์กซูเปอร์ลีก้าปีคริสตศักราช1991แชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศเดนมาร์กณปัจจุบัน1ฤดูกาลต้องขออธิบายเรื่องหนึ่งก่อนนะครับในอดีตแชมป์สูงสุดของประเทศเดนมาร์กในตอนนั้นคือเดนมาร์กดิวิชั่น1แต่ในช่วงปีคริสตศักราช1991ประเทศเดนมาร์กในช่วงนั้นได้เพิ่มลีกเดนมาร์กซูเปอร์ลีก้าเข้าสู่ประเทศและให้เป็นลีกระดับสูงสุดในประเทศและลดบทบาทลีกเดนมาร์กดิวิชั่น1ให้เป็นลีกฟุตบอลอันดับ2ในประเทศเดนมาร์กณปัจจุบันซึ่งหลังจากนั้นนะครับเขายังได้พาสโมสรบอนลี่คว้าแชมป์เดนิสคัพแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศเดนมาร์ก1รายการและหลังจากที่ปีเตอร์ชไมเคิลได้พาสโมสรบอนบี้ประสบความสำเร็จมากมายแล้วนะครับปีเตอร์ชไมเคิลได้คิดมองหาความท้าทายใหม่ๆอีกครั้งโดยปีเตอร์ชไมเคิลเขาลงรับใช้สโมสรบอนบี้ได้ถึง5ฤดูกาลและลงรับใช้ถึง139นัดรวมทุกรายการโดยในช่วงปีคริสตศักราช1991ปีเตอร์ชไมเคิลเขาได้ย้ายจากสโมสรบอนบี้เข้าสู่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอังกฤษโดยในช่วงแรกของปีเตอร์ชไมเคิลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขาได้กลายเป็นผู้เล่นชุดหลักและเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมและเขายังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งเขายังพาสโมสรคว้าแชมป์ยูโรเปียนซุปเปอร์คัพและพาสโมสรจบอันดับ2ของลีกดิวิชั่น1ได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกของเขาซึ่งรายการยูโรเปียนซุปเปอร์คัพยังเป็นการได้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรอีกด้วยซึ่งหลังจากนั้นในเวลาต่อมาปีเตอร์ชไมเคิลเขาก็ได้กลายเป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลในสโมสรและพาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์มากมายหลายรายการในเวลาต่อมาโดยในช่วงที่ปีเตอร์ชไมเคิลเป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงนั้นนะครับนั่นคือเขาได้รับการโหวตให้อยู่ใน10อันดับผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของโลกในปีคริสตศักราช1992ด้วยการโหวตของสหพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติ
ฟุตบอลนานาชาติซึ่งเป็นครั้งที่2ของเจ้าตัวในช่วงนั้นและเขาได้พาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครอบครองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ถึง4ฤดูกาลติดต่อกันแต่ถึงแม้ปีเตอร์ ชไมเคิลจะดูเหมือนเป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่มีช่วงหนึ่งในช่วงนั้นปีเตอร์ ชไมเคิลได้เกิดอารมณ์เสียฉับพลันและได้ทะเลาะกับเพื่อนร่วมทีมและผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงนั้นซึ่งดูเหมือนเกือบที่ปีเตอร์ ชไมเคิลเหมือนจะได้หมดอนาคตกับสโมสรแต่เขาได้ขอโทษเพื่อนร่วมทีมและได้จบปัญหากับผู้จัดการทีมไปในท้ายที่สุดและหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนานโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ปีเตอร์ ชไมเคิลลงรับใช้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปีเตอร์ ชไมเคิลพาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์อย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอังกฤษได้5ฤดูกาลและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรปและยูโรเปียนซุปเปอร์คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในระดับทวีปยุโรปได้อย่างละ1ฤดูกาลซึ่งปีเตอร์ ชไมเคิลเขายังพาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์อย่าง FA คัพ FA Community Shield อีกอย่างละ3รายการและ EFL คัพอีก1รายการซึ่งเขาพาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกวาดแชมป์รวมทุกรายการถึง15รายการในนามสโมสรโดยหลังจากที่ปีเตอร์ ชไมเคิลได้พาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จมากมายแล้วนะครับปีเตอร์ ชไมเคิลได้หาความท้าทายอีกครั้งโดยปีเตอร์ ชไมเคิลเขาลงรับใช้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้8ฤดูกาลและลงรับใช้ถึง398นัดรวมทุกรายการโดยในช่วงปีคริสตศักราช1999ปีเตอร์ ชไมเคิลเขาได้ย้ายจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าสู่สโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศโปรตุเกสโดยในช่วงแรกของปีเตอร์ ชไมเคิลกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งเขายังพาสโมสรคว้าแชมป์ปีใหม่ลาลิก้าแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศโปรตุเกสมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกได้ทันทีโดยปีเตอร์ ชไมเคิลลงรับใช้สปอร์ติ้งลิสบอนได้ถึง2ฤดูกาลและลงรับใช้ถึง66นัดรวมทุกรายการโดยในช่วงปีคริสตศักราช2001ปีเตอร์ ชไมเคิลเขาได้ย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนเข้าสู่สโมสรแอสตันวิลล่าสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษโดยในช่วงที่ปีเตอร์ ชไมเคิลลงรับใช้แอสตันวิลล่านะครับเขาโชว์ฟอร์มกับแอสตันวิลล่าได้ดีในระดับหนึ่งและได้พาสโมสรแอสตันวิลล่าคว้ายูฟ่าอินเตอร์โตโต้คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในระดับทวีปยุโรปได้1ฤดูกาลและหลังจากนั้นปีเตอร์ ชไมเคิลได้ย้ายสโมสรอีกครั้งโดยปีเตอร์ ชไมเคิลเขาลงรับใช้แอสตันวิลล่าได้แค่1ฤดูกาลและลงรับใช้แค่36นัดรวมทุกรายการโดยในช่วงปีคริสตศักราช2003ปีเตอร์ ชไมเคิลเขาได้ย้ายจากสโมสรแอสตันวิลล่าเข้าสู่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษในช่วงนั้นย้ำนะครับว่าในช่วงนั้นซึ่งปัจจุบันสโมสรแห่งนี้ได้กลายเป็นสโมสรใหญ่ในอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในช่วงแรกของปีเตอร์ ชไมเคิลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มเด่นและรักษาฟอร์มเด่นได้อย่างต่อเนื่องซึ่งเขาลงรับใช้สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้1ฤดูกาลและลงรับใช้31นัดรวมทุกรายการและได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช2003ซึ่งเขาอยู่ลงรับใช้ในฐานะสโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง20ฤดูกาลและลงรับใช้ถึง748นัดรวมทุกรายการ
ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของปีเตอร์ ชไมเคิลต่อนะครับปีเตอร์ ชไมเคิลในนามทีมชาตินะครับปีเตอร์ ชไมเคิลลงรับใช้ทีมชาติเดนมาร์กซึ่งปีเตอร์ ชไมเคิลเขาเปิดตัวในทีมชาติเดนมาร์กในปีคริสตศักราช 1987 โดยปีเตอร์ ชไมเคิลในนามทีมชาตินะครับปีเตอร์ ชไมเคิลเป็นเหมือนผู้นำเกมลุกของทีมชาติเดนมาร์กในยุคนั้นโดยปีเตอร์ ชไมเคิลสามารถโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลทีมชาติเดนมาร์กในยุคนั้นโดยผลงานเด่นๆของปีเตอร์ ชไมเคิลกับทีมชาตินะครับนั่นคือการพาทีมชาติเดนมาร์กคว้าแชมป์รายการฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปีคริสตศักราช 1992 และเขายังได้สร้างผลงานส่วนตัวและสร้างชื่อเสียงของเขาในนามทีมชาติได้อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่ลงรับใช้ทีมชาติเดนมาร์กมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของทีมชาติโดยเขาได้ลงรับใช้ทีมชาติไปถึง129นัดรวมทุกรายการของทีมชาติซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผมโดยปีเตอร์ ชไมเคิลลงรับใช้ในนามทีมชาติถึง15ฤดูกาลซึ่งเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช 2001 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของปีเตอร์ ชไมเคิลสุดยอดตำนานผู้รักษาประตูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของทีมชาติเดนมาร์กและเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ